วันนี้นะครับคิมก็มีเพื่อนร่วมทริปนะครับนี่ซีนนะครับผมคิมไม่ได้อยากลองยางใหม่ๆคิมอยากรู้ว่ายางที่ใช้ประมาณ10,000 กว่าโลเกือบ 20,000 โลเนี่ยมันยังจะคุณภาพเป็นยังไงบ้างปัญหาของรถ SUV อะครับสำหรับซีนรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างเวลาเราขับรถบนถนนในกรุงเทพหรือว่าออกต่างจังหวัดที่ประเทศไทยมันมีวิธีง่ายๆที่คอยจะช่วยแก้ไขปัญหาซีนว่ายางรถยนต์สำคัญมากน้อยขนาดไหนสำหรับซีนเองวิ่งมาประมาณ100,000 กว่าโลเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วกี่ชุดวันนี้นะครับคิมก็มีเพื่อนร่วมทริปนะครับนี่ซีนนะครับผมซีนช่วยแนะนำตัวหน่อยก็สวัสดีครับซีนครับเพื่อนคิมนะครับก็ตอนนี้ใช้เป็น Everest ปี 2018 นะครับยางที่ใช้จะเป็นHankook Dynapro HPX 265/50/20 ครับใช้ไปแล้ว 15,000 กิโลก็พูดง่ายๆก็คือทริปนี้เนี่ยคิมอยากจะรีวิวจากยูเซอร์จริงนะครับว่าใช้งาน Hankook HPX เป็นยังไงวันนี้มีคำตอบครับไปติดตามครับปัญหาของรถ SUV อะครับซีนสำหรับซีนรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างเวลาเราขับรถบนถนนในกรุงเทพหรือว่าออกต่างจังหวัดที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยปัญหานะมันไม่ค่อยเกิดกับคนขับหรอกครับคิมมันจะเป็นคนที่ไปด้วยกันกับเรานี่แหละโดยเฉพาะคนที่นั่งหลังมันจะมีอาการแบบมันจะโยนเวลาเราเลี้ยวหรือว่าแม้กระทั่งเวลาเราเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยครับมีอ้วกแตกกันเลยครับบางคนผมว่ามันเป็นปัญหาที่รถ SUV รถ PPV เป็นกันแทบทุกคันก็คือเรื่องปัญหาการโยนตัวการโยกเยกเนาะยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมติว่าเราขับลงคอสะพานอย่างเงี้ยบางทีมันแบบยวบจนแบบน่ากลัวกลายเป็นว่าเสียการทรงตัวไปด้วยแล้วก็คนนั่งก็เวียนหัวไปด้วยใช่ไหมครับก็จริงๆคิมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆครับมันมีวิธีง่ายๆที่คอยจะช่วยแก้ไขปัญหาอย่างของคิมก่อนเนี่ยถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์นะคิมมองเลยว่าโชคอัพนี่เป็นพอยต์สำคัญเลยที่ทำให้ลดปัญหาของการโยนตัวได้เยอะรถซีนเนี่ยเปลี่ยนโชคมาปะเดิมๆเลยครับไม่ได้เปลี่ยนเลยโรงงานเลยครับรถเดิมๆส่วนใหญ่มันจะเน้นความคอมฟอร์ตเนาะมันก็เลยจะโยนเยอะนิดนึงเนาะต้องเลยอย่างที่2เนี่ยมันก็ต้องพูดถึงเรื่องลมยางใช่มันเป็นส่วนที่สำคัญชอบเติมแข็งหรือว่าอ่อนการเติมลมของคิมเนี่ยคิมจะเติมตามที่รถระบุไว้นั่นถูกต้องคือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปดูได้นะครับว่ารถตัวเองเนี่ยควรเติมลมที่เท่าไหร่นะครับว่ากี่ psi โดยส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ตรงที่ข้างประตูคนขับรถยุโรปก็อาจจะเจอที่ตรงฝาถังน้ำมันอย่างน้อยที่สุดเลยคุณก็สามารถเจอที่ตรงคู่มือรถได้ว่ารถของคุณเนี่ยควรเติมลมเท่าไหร่ล้อหน้าเท่าไหร่ล้อหลังเท่าไหร่โดยเฉพาะรถ SUV รถ PPV อย่างเงี้ยเขาจะมีระบุชัดเจนเนาะว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้บรรทุกของไม่ได้บรรทุกคนเนี่ยจะเติมอยู่เท่านี้อย่างรถ Ford Everest คันนี้เนี่ยเติมที่ล้อหน้า35หลัง35นะครับแต่ถ้าบรรทุกหนักล้อหน้า35ล้อหลัง44ใช่นะครับเพราะว่าการที่รถเนี่ยรับน้ำหนักเยอะๆการที่เราเติมลมสัมพันธ์กับน้ำหนักรถเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยสามารถใช้งานได้เต็มสมรรถนะพวกปัญหาอาการดื้อหน้าอาการท้ายปัดพวกนี้ก็จะลดลงไปด้วยนอกจากโชคอัพกับเรื่องลมยางเรื่องหลักๆแล้วพี่สิงห์คิดว่าเรื่องไหนที่ช่วยได้มั่งแต่ถ้าให้นึกไวๆก็น่าจะมีผมว่าล้อแม็กมันทำให้ระดับของความสูงเนาะของรถมันก็เปลี่ยนพอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยการขับขี่มันก็เปลี่ยนเช่นกันช่วงล่างหรือว่าการขับขี่อะไรมันก็เราลองดูเป็นแก้มเตี้ยไหมหรือว่าเราปรับตัวแม็กลงมาดีไหมแล้วก็ใช้ยางเรียกว่าอะไรซีรีส์มันน้อยหน่อยจริงๆการลดซีรีส์พวกนี้นอกจากมันจะสวยขึ้นเนาะมันช่วยทำให้เกิดความนิ่งการโยนตัวต่ำลงแต่ว่าก็แนะนำนะครับว่าเวลาเราไปเลือกยางที่ซีรีส์ต่ำเนี่ยส่วนหนึ่งสำคัญเลยรถ SUV รถ PPV น้ำหนักมันเยอะกว่ารถเก๋งเราก็ควรที่จะดูเรื่องแบบดูค่าโหลดเด็กดีๆนะครับโหลดอินเด็กซ์ดีๆใช่เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ายางที่เราใช้เนี่ยดัชนีรับน้ำหนักอยู่เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ถึงเหมาะสมกับรถเราคำนวณง่ายๆเนาะก็แค่คูณ4ปุ๊บจบเลยว่ามันพอไหมกับน้ำหนักคนน้ำหนักของน้ำหนักรถรวมกันส่วนสุดท้ายยางรถยนต์เนาะซีนว่ายางรถยนต์
สำคัญมากน้อยขนาดไหนสำหรับซีนเอง อันดับต้นๆเลยครับเป็นส่วนที่สัมผัสกับถนนนะรับน้ำหนักเราแล้วก็เอาพาเราไปข้างหน้า มันจะมีอะไรสำคัญไปกว่านี้ มันจะช่วยลดปัญหาการโยนตัวยังไงบ้างในมุมมองซีน ยางมันก็เรื่องของกริปครับเรื่องของการยึดเกาะมันมีผลแน่นอนเวลาเราเปลี่ยนเลนเร็วๆเราสลาล่อมหรืออะไรเงี้ยครับยางที่ดีเนี่ยไม่มีเวียนหัวนะมันจะนิ่งมากเลยคิมประสบการณ์ส่วนตัวเลยคันนี้นะตอนยางติดรถอ่ะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่พอได้เปลี่ยนชุดหนึ่งดีขึ้นนะ ซีนเปลี่ยนมาแล้วกี่ชุดวิ่งมาประมาณ100,000 กว่าโลเนี่ย 4 ชุด 4 ชุด ใช่ 100,000 กว่าโล4 ชุดเท่ากับชุดหนึ่ง3-4 หมื่นโลเองเนาะ ที่ติดรถมาเนี่ยไปเร็วมากเลยไม่ถึง10,000 โลเรียบร้อยแล้วบวมก็เลยเปลี่ยนแต่ก็เปลี่ยนเป็นแบรนด์เดิมนี่แหละเพียงแต่ว่าตัวนี้เขาเป็น product ใหม่ออกมาก็เลยอยากลองก็ไม่เร็วครับใช้ได้นะและก็หมดดอกไปนะครับ 30,000 40,000 ประมาณนี้เราๆเนี้ยครับคือเราก็ไม่ได้ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่รู้สึกไม่เท่ากันจำได้ตอนนั้นน่ะก็เลยเปลี่ยนครับคิมก็ได้มาลองยี่ห้อนึง เป็นยังไงบ้าง เป็นแบรนด์ดังแต่อันนี้จะเป็นแนวสปอร์ตเฮ้ยมันต่างโคตรเลยอะแต่ก่อนทีเนี่ยก็เคยใช้รถเก่งนะมันก็ฟีลเดียวกับรถเก่งเลยคิมคือมันดีมากแต่มันก็ดีได้แค่10,000 โล 8,000 โลสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นน่ะคืออาการเหินน้ำและเสียงที่มันดังขึ้น ยางสปอร์ตก็จะดังเร็วหน่อย มัน เนาะ ดังตอนแรกมันเงียบอยู่นะมันถือว่ามันเงียบกว่ายาง HT ด้วยซ้ำนะหลังจากนั้นเนี่ยมันดังแบบมันขึ้นไปเลยนะคิมแบบพอมันเริ่มหมดอายุของมันแล้วนะพวกนี้อายุมันจะหมดไวเนาะ จริงๆแล้วอ่ะยางแต่ละยี่ห้อช่วงแรกอ่ะดีมากๆเลยนะแต่ถามว่าแบรนด์ไหนที่มันจะคงสภาพได้นานกว่ากันบางแบรนด์เนี่ยตกเป็นกราฟแบบดิ่งเลยคุณภาพสมรรถนะความนุ่มเงียบคือตกเร็วมากแต่บางแบรนด์เนี่ยเขาสามารถที่จะคงสถานะได้ค่อยๆลดลงค่อยๆลดลง 3-4-5 หมื่นโลก็ยังแบบได้เนาะ ใช่ ยางถูกยางแพงมันต่างกัน เป็นคนชอบค้นคว้าคือสายลึกเลยอยากจะรู้เลยว่าไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันดีจริงเปล่าวะมันดียังไงอะไรเงี้ยเราก็ทำกันบ้านมาไม่คิดเลยได้ไปลองแบรนด์หนึ่งนะก็เป็นแบรนด์เกาหลี แบรนด์แฮนคุกก็พูดไปเลยพี่ซีน่ะใช้มา4 ชุดแล้วอยากรู้เหมือนกันว่ายางแฮนคุก Dynapo HPX รุ่นเนี้ยดีขนาดไหนเนาะเพราะว่า HPX นี่คือรุ่นท็อปของแฮนคุกแล้วใช่ไหมสำหรับรถ SUV PPV ใช่ถูกต้อง สเปคแบบสแตนดาร์ดเนาะไม่รวมพวกรถยุโรปพวก ไม่รวมอันนี้จะเป็นตระกูลไดนาโปแล้วพวก PPV SUV กระบะ ซึ่ง Dynapo เนี่ยจริงๆมันมีหลายเจนเนาะ Dynapo HT Dynapo HP2 ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเฟดเอาท์ไปแล้วไม่ค่อยขายแล้วก็จะเป็นรุ่น HP3 เข้ามาแทนเนาะตอนนี้คือเข้ามาแล้วบางไซส์แล้วก็มีรุ่น HPX ที่เป็นรุ่นท็อปสุด เป็นตัวท็อปของ Dynapo เนาะซึ่งตอนนี้วางจำหน่ายในไทยแบบแทบทุกไซส์แล้วแต่ว่าคิมยังไม่เคยได้ลองใช้จริงสักทีแล้วก็มาลองรีวิวกับซีนเพราะว่าคิมรู้สึกว่าใช้ยางใหม่อะความรู้สึกคงไม่ต่างแต่ซีนใช้มาแล้วเกือบ 20,000 โลก็เลยรู้สึกว่าอยากลองดูกับรถ PPV Ford Everest เนี่ยใช้ยาง Hankook Dynapo HPX ที่ว่าเป็นตัวท็อปที่สุดของ Hankook 15,000 โลเนี่ยฟีลลิ่งมันจะเป็นยังไงบ้างจากประสบการณ์ที่ใช้ทั้ง4ชุดที่เปลี่ยนมานะเราประทับใจ Dynapo HPX ที่สุดเลยแล้วก็เรื่องของ feeling ในการขับขี่ตั้งแต่วันแรกที่เปลี่ยนจนถึงตอนนี้ 15,000 โลไปแล้วเนี่ยมันต่างกันไม่มากยิ่งเป็นยางชุดที่แล้วที่เป็นสไตล์สปอร์ตนะอันนี้คือชัดเจนมากเลยคิดความต่างในตอนที่เราเปลี่ยนกับผ่านไปแล้ว 10,000 โลเนี่ยคนละเรื่องเลยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวคิมอาจจะต้องขอลองได้เลยกับรถซีนหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างสมมติว่าใช้มาแล้วเนาะตอนนี้เราขับมาไม่ได้ไกลมากแต่ว่าเป็นเส้นทางที่มันมีครบรถทางตรงทางขรุขระเข้าโค้งเนาะก็คือจากกรุงเทพนะครับไปถึงอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับใครๆก็รู้อยู่แล้วนะจากกรุงเทพมาอยุธยามาสระบุรีนี่ถนนนี่อย่างดีเลยอย่างดีเลยนะครับอย่างดีเลยแล้วก็เส้นทางที่จะเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็ค่อนข้างมีทางคดเคี้ยวเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะพอสมควรเนาะโอเคงั้นก็ติดตามครับ
เคครับตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแล้วนะครับอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของยางรถยนต์ก่อนเนาะยางรถยนต์พี่ซีเนี่ยใช้มาแล้ว4ชุดแล้วเนาะกับรถ Ford Everest รุ่นนี้ ใช่ครับ ใช่ไหมเอาของยูเซอร์จริงๆก่อนในแง่ของไม่ว่าจะเป็นการก่อถนนแห้งถนนเปียกนุ่มเงียบพี่ซีคิดว่า Hankook Dynapo HPX รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างในแต่ละหัวข้อสมมติว่าเกรดเราเนี่ยคือเต็ม5ถนนแห้งถนนเปียกถนนแห้งก่อน 4 ครึ่งแปลว่าสำหรับยูเซอร์ที่ใช้รถประจำวันเนี่ยรู้สึกเกาะถนนดีครับดีความเร็วปกติพี่ซีนี่ขับเร็วประมาณเท่าไหร่ประมาณ80-120ก็คือเราขับในกรุงเทพมหานครแล้วก็มีไปต่างจังหวัดบ้างถ้าถนนเปียกอะ เต็ม5ให้อยู่เท่าไหร่โอ้นี่ขอให้5รู้สึกได้ว่าแบบไม่กลัวน้ำเลยคือรีดน้ำดีมากชัดเจนเลยผมว่าเขาเด่นเรื่องนี้เอาเรื่องเข้าโค้งอย่างเงี้ยครับ ครับยาง Dynapo HPX รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับผมว่ามันใกล้เคียงกับยางสปอร์ตนะใกล้เคียงนะครับ อ่า ทำได้ไม่ดีเท่าหรอกแต่ก็แต่มั่นใจแล้วเรื่องนุ่มเงียบอะนี่ก็ขอให้5เช่นกันถนนแห้ง 4.5 ถนนเปียก5นะครับเข้าโค้ง 4.5 แล้วนุ่มเงียบให้5มันคุ้มนะคิมผมว่าราคามันดีขอบ20น่าจะประมาณ 20,000 ป่ะไม่ถึงเหรอเท่าไหร่ครับประมาณนั้นนะฮะไม่เกินไม่ข้ามใช่ไหมไม่ข้ามผมซื้อยางตกปีไงเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าอย่างชุดใหม่ๆอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ10,000ปลายๆ 20,000นะผมว่ามีส่วนของคิมนะครับการก่อถนนแห้งเนาะวันนี้คิมว่าค่อนข้างดีเลยตอบโจทย์การขับขี่ได้ดีนะถ้าเต็ม5เนี่ยผมให้ไม่ต่างอะไรจากซีนนะ 4.5 เรื่องถนนเปียกเนี่ยผมว่าเนี้ยผมตอบโจทย์ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าวันนี้เราไม่เจอฝนเลยเนาะเราก็เลยไม่รู้แต่ถามว่าถนนแห้งอ่ะรับรองเลยเพื่อนๆใช้งานดีตอบสนองได้ดีส่วนเข้าโค้งเนี่ยมันเป็นปัญหาของรถ PPV เนาะผมว่ามันยังไม่จบวันนี้เนี่ยเราใช้ยางประเภทนุ่มเงียบด้วยเนาะแล้วก็เติมลมให้เหมาะสมกับตัวรถของที่รถแนะนำมานะครับการโยนตัวเนี่ยผมว่ามันยังมีอยู่เล็กๆความเร็วที่ผมทำได้ที่แบบรู้สึกว่าstable มั่นคงนะอยู่ที่ประมาณสัก80ไม่ข้าม80เนี่ยผมว่าโอเคเลยแต่ผมลองไปที่100นิดๆอะไรเงี้ยเข้าโค้งรู้สึกก็มีการโยนตัวแต่ว่าถ้า80เนี่ยผมว่านิ่งอยู่ไม่มีปัญหาเลยเข้าโค้งไม่ได้เร็วนะโอเคตอบโจทย์การโยนตัวไม่ได้แบบหวาดเสียวอะไรเลยสิ่งที่ผมประทับใจก็คือเรื่องความนุ่มความเงียบจากกรุงเทพมาที่อยุธยามาที่สระบุรีนี่ถนนขรุขระหลุมบ่อเพียบอันเนี้ยมีความคอมฟอร์ตมีความนุ่มเลยธรรมดาเนี่ยรถกลุ่มนี้เวลาโดนอะไรเงี้ยมันจะตึงตังเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีแบบความซัพพอร์ตได้เยอะเหมือนกันส่วนเรื่องเสียงเนี่ย Ford Everest รุ่นนี้เป็นตัวดีเซลเนาะเครื่องมันเสียงดังถ้าตอนชะลอเนี่ยคือเสียงนี่แบบเงียบใช้ได้เลยภาพรวมผมว่า Hankook Dynapo HPX รุ่นนี้ผมให้4เต็ม5นะเรื่องความคุ้มค่าของราคานะให้5เต็มถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบความนุ่มความคอมฟอร์ตขับรถไม่เร็วมากนะผมว่ารุ่นเนี้ยตอบโจทย์ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันโยนตัวต่ำเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจากมาตรฐานที่รถแนะนำเพิ่มมาสัก 1-2 ปอนด์ผมเชื่อว่าปัญหาการโยนตัวก็จะลดลงส่วนที่โหดๆจริงๆอาจจะต้องใช้บัดเจ็ตนะครับก็คือปรับเปลี่ยนช่วงล่างพวกโชคอัพอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ชั้นนำเนี่ยโอ้โห 50,000 70,000นั่นก็อาจจะช่วยได้แบบเยอะขึ้นมากๆแต่ถ้าคุณขับรถใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ต้องการสาดโค้งสนุกมั่นใจแบบโอ้โห 100% 120% อะไรเงี้ยผมว่าช่วงล่างเดิมได้ปรับลมให้สูงขึ้นแล้วก็ใช้ยางประเภทนุ่มเงียบพวกนี้ก็รู้สึกแบบคอมฟอร์ตสบายๆ Hankook Dynapo HPX นะครับ3ปัจจัยหลักๆเขาใส่เทคโนโลยีมานะครับ1เรื่องอายุการใช้งานมันเพิ่มขึ้นจากตัว HP2 เนี่ย 15% นะครับผมไปดูค่าเทสแวร์680อายุการใช้งานเยอะขึ้นมากๆแน่นอนครับผมกล้ารับประกันแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะกังวลนะครับดอกยางแข็งกระด้างแน่นอนแต่ว่าอันนี้ไม่เลยนะครับอันนี้ใช้มา 15,000 กิโลแล้วผมจับเนื้อยางมันยังนิ่มไม่ได้แบบแข็ง movement ได้น่าพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีมาได้ดีนะครับสำหรับ Hankook ทนแน่นอนซื้อครั้งเดียวใช้ยาวๆคุ้มๆแน่นอนส่วนต่อมานะครับในเรื่องของการยึดเกาะถนนแห้งทางตรงเนี่ยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Grip Control นะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้บล็อกดอกยางแบบ 3D เป็นบล็อกดอกยางที่มันสามารถขบกันได้ดีขึ้นเวลามันขยับตัวซ้ายขวาไปมันเป็น 3D ใช่ไหมบล็อกตัวนี้มันเหมือน2อันประกบกันขยับไปมาได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งมันจะช่วยลดปัญหาการล้มตัวของบล็อกดอกยางทำให้การก่อถนนเนี่ยมันทำงานได้ดีนอกจากก่อถนนแห้งได้ดีแล้วมันยังรีดน้ำได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับการเบรกบนถนนเปียกเนี่ยที่ Hankook HPX เคมาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 12% เมื่อเปรียบเทียบกับ HP2 การเข้าโค้งดีขึ้นมาถึง 7% นะครับร่องดอกยางตรงนี้ช่วยลดความถี่ของเสียงรวมถึงเรื่องบล็อกของเขาเนี่ยที่ออกเป็นไดนามิกบล็อกขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยมันทำให้เสียงมันกลมกล่อมผมว่าเทคโนโลยีนี้มันจบตรงที่ผมเนี่ยได้ทดลองใช้เองแล้วรู้สึกว่าเสียงมันเงียบตอบโจทย์จริงๆนะ
Hankook Dynapo HPX รุ่นนี้เนี่ยป้ายสติกเกอร์ว้าวมากเลยนะประหยัดน้ำมันเกรด A เลยเบรกบนถนนเปียกเกรด B เสียง71เดซิเบลเสียงผมประทับใจสุดนะถึงมันเป็น71เดซิเบลนะแต่ผมว่าเป็น71เดซิเบลที่มันแบบเงียบขับสบายแน่นอนครับอยากจะให้ซีนช่วยอธิบายหน่อยว่าป้ายสติกเกอร์พวกนี้ถ้าเป็นยูเซอร์จริงๆเชื่อไหมมันดูเวอร์ไปไหมก็ได้ไปลองหาข้อมูลมาป้ายเนี่ยทั้ง3หัวข้อที่มีการได้เกรดเลย A B C D เนี่ยทำโดยมาตรฐานของยุโรปที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของประหยัดพลังงานที่เราเรียกกันว่า EU Thai Labeling อันนี้เนี่ยก็มีการทดสอบในประเทศไทยเช่นกันใช้เป็น outsource ภายนอกที่มีความน่าเชื่อถือสูงเรียกได้ว่าคือทำเฉพาะเรื่องนี้เรื่องของการเทสทดสอบมาอย่างยาวนานไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเป็นแบรนด์ทำขึ้นมาเองหรือเปล่าไม่ใช่ครับมีคนกลางที่ทำแล้วก็ผ่านเป็นมาตรฐานโลกนะฮะอ้างอิงได้ครับตรงนี้มันชื่อสถาบันอะไรนะครับ TÜV Rheinland คนจะนำเข้ายาจริงๆมันจะเป็นทิซี่นะครับพวกนี้ก็คือสถาบันที่เป็นชั้นนำอยู่แล้วเนาะของโลกใช่เท่าที่ซีนไปเช็คมาอย่างเงี้ยมันเป็นแค่การทดสอบในช่วงแรกใช่ไหมหรือว่ามันตลอดอายุการใช้งานของมันในช่วงแรกครับแต่จะบอกอย่างนี้ว่าผมเองก็ค้นหาข้อมูลในเชิงลึกนิดนึงนะก็อยากจะรู้ว่ามันจะมีแบรนด์อย่างสักกี่แบรนด์ที่สามารถทำได้ตอง A rolling resistance การแบบพลังงานได้ A เวทกริปได้ A เสียงได้ A มีแบรนด์อะไรบ้างเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคิมไม่ถึง 1% นะจากยางทั้งหมดที่มีทุกไซส์ทุกโมเดลเลยนะที่ได้ตอง A ก็บริษัทยางชั้นนำทั่วไปก็ได้แต่ผมแปลกใจที่สุดเลยคือที่ได้เยอะที่สุดเนี่ย140โมเดลเนี่ยคือHankookเฉยเลยครับคือเซอร์ไพรส์มากอันนี้มันเป็นแบรนด์ของทางเอเชียที่มากกว่าถ้าเราเนี่ยไม่เชื่อตัวเลขไม่เชื่อสถาบันเนี่ยเราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว ประสบการณ์คุณบอกได้ว่า A B C D เหรอประสบการณ์คุณสามารถฟังเดซิเบลได้ขนาดนั้นหรออันนี้มันฟิสิกส์ครับมันเป็นตัวเลขที่มันชัดเจนเชื่อถือได้อย่างที่ผมถามซีนไปว่ามันตลอดอายุการใช้งานไหมไม่ใช่เนื่องอาจจะเห็นว่าแบรนด์ราคาถูกก็ได้เกรดดีมากเลยความคงที่ของคุณภาพยางเนี่ยไม่ใช่ทุกแบรนด์ทำได้ไม่ว่าจะเป็นแบบแบรนด์ชั้นนำแบรนด์ชั้นนำแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยคือความสเตเบิลของมันมันจะนิ่งคือคุณใช้ไป10,000 20,000 30,000 40,000ความนิ่งมันมีทุกแบรนด์ยังไงก็ลดแต่มันจะลดช้ากว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของยางรถยนต์เนื้อยางของมันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันเป็นเทคโนโลยีการออกแบบลายดอกยางถึงแม้สึกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการกอดถนนการรีดน้ำก็ยังดีเหมือนเดิมเพราะอันนี้มันเป็นส่วนที่มันแตกต่างนะยางแบรนด์ที่มีเทคโนโลยีมีทีมวิจัยพัฒนาลายดอกยางมันก๊อปปี้กันได้แต่เนื้อยางเนี่ยไม่มีทางก๊อปปี้กันได้อย่าง rolling resistance ก็เช่นกันครับทำไมมันถึงทำได้ดีในขณะที่ wet gripก็ทำได้ดีเช่นกันมันสวนทางกันมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เคล็ดลับของเขาอยู่ที่เข็มขัดรัดหน้ายางแบรนด์ชั้นนำเนี่ยเขาใช้อารามิดไฟเบอร์มีความยืดหยุ่นสูงเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าหน้าสัมผัสเขาก็จะสัมผัสเวลาที่ควรที่ต้องถูกสัมผัสนึกออกไหมฮะจังหวะที่ต้องประหยัดพลังงานเนี่ยเขาก็ทำให้มันประหยัดได้ด้วยตัวนี้นี่คือความแตกต่างหนึ่งครับถึงเป็นวัสดุตัวเดียวกันการออกแบบขนาดของเส้นการถักทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับมันเป็นเทคโนโลยีทีมวิจัยของแต่ละแบรนด์ที่เขาตั้งใจทำออกมาให้มันแบบคุณภาพดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถ PPV SUV เนี่ยที่ต้องการที่จะลดปัญหาการโยนตัวนะครับถ้าคุณไม่อยากจะเปลี่ยนเรื่องยาง1เลยนะครับเรื่องโชคอัพเนี่ยคือจะช่วยทำให้ลดปัญหาการโยนตัวแต่อาจจะใช้บัดเจ็ตที่ค่อนข้างเยอะหน่อย2เติมลมยางคุณอาจจะเติมลมยางสูงกว่ามาตรฐาน 1-2 psi เพื่อให้ความรู้สึกการโยนตัวมันต่ำลงหรือว่าเข้าโค้งเนี่ยคุณอาจจะลดความเร็วลงหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัย3นะครับเลือกยางที่เหมาะสมกับรถ SUV PPV ถ้าคุณชอบนุ่มเงียบคุณก็ควรที่จะเลือกนุ่มเงียบ Hankook Dynapo HPX รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ขับเร็วมากๆโอ้โหแซงซ้ายแซงขวาคุณอาจจะต้องไปเลือกยางกลุ่ม PPV ที่เป็นสไตล์สปอร์ตซะมากกว่าจริงๆมีอีก1รุ่นครับพี่คิมผมเองอยากลองนะจะเป็น Hankook อีกตัวหนึ่งเช่นกันครับเป็นตัว Ventus Evo SUV เป็นรุ่นเป็น Ultra High Performance มีไซส์พวกนี้เลยไหม265 10 20มีพี่คิมมีเดี๋ยวจะฝากพี่คิมช่วยดูแลหน่อยโอเคได้ไว้บดดอกมันจะเป็นฟีลลิ่งคนละแบบเนาะถ้าสมมติคุณต้องการนุ่มเงียบขับสบายไม่ได้ขับเร็วขับไม่ได้หวือหวามากขับไม่ได้เร็วมากอย่าง Hankook Dynapo HPX รุ่นนี้คือจบราคาสมเหตุสมผลดีมากถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบสไตล์สปอร์ตนิดนึงขับรถเร็วนิดนึงแนะนำเป็นรุ่น Ventus Evo SUV ครับอาจจะไม่ได้คอมฟอร์ตแบบนี้อะไรเงี้ยเป็นคนละสไตล์เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกยางเนี่ยมันต้องเลือกแบบว่าให้ตรงกับการใช้งานเราความนุ่มเงียบกับความสปอร์ตมันไม่บรรจบกันไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ตามนะอาจจะต้องตัดสินใจเลือกนิดนึงว่าคุณอยากจะเลือกแบรนด์ไหนก็วันนี้ขอบคุณซีนมากๆนะครับที่มาร่วมจอยกันเนาะแล้วก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์การใช้งาน Hankook Dynapo HPX นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปไม่ต้นปี 2026 ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปี 2025 นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามช่อง Thai Bit ของเราถ้ามีคำติชมต้องการให้รีวิวยางอะไรหรือว่าอยากมาร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับผมจะนำไปปรับปรุงพัฒนาในคลิปต่อๆไปให้มันดีขึ้นนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ